เป็นอะไรโดนอีกแล้วเหรอทำไมอะไรเฮ้ยก็เป็นรอยพวกนี้หมดเลยเนาะหมวกกันน็อกครับใช่ แต่ใครไปลงโพสต์ว่าผมเป็นเจ้าของโอ้ยหล่อมากเลยในกล้อง